ว่าเซมเบ้นิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่แนะนำแหล่งท่องเที่ยวสุดบรรยากาศธรรมชาติสุดชิลอันซีนเชียงใหม่ล่องเรือชมต้นฉำฉากลางน้ำจันจุรีกลางเขื่อนแม่งัดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่